สุดท้ายของเราที่มีอืมทุกคนมันทำใจยากจริงๆ น้ำที่กลั่นเอาไว้ก็พลันไหลออกมาปัญหาที่เก็บเอาไว้ก็พลันวิ่งเข้าตาเพราะชาติของชีวิตที่น่า